มากกับเจาะด้วยเพื่อนนะครับพี่น้องลองมึงครับว่านัดกันก็ไปคำพานนะครับฝนมันตกใส่บ่วง
ก่อนก็ได้พี่น้องเพื่อนจัดครับผมเต็มพอครับหนึ่งวันสิบก็ได้เพื่อนเอ้าเพื่อนพี่น้องเสียงใหญ่พร้อมอ่างพร้อมอ่างหนาไล่บานนี่พี่น้องเอ้ยเลยเบาเอาเพื่อนเอาลูกใส่เวลาก็ประโดนนะครับเจ้ารวยเพื่อนครับผมตัวนี้นะครับพอของมาสเตอร์ครับผมใช้เวลาไป11 นาทีพี่น้องเจ้าด้วยเพื่อนครับตัวนี้ก็เป็นพอพันธุ์นะครับผมพอของเจ้ามาสเตอร์นะครับตัวนี้เท่าแล้วล่ะครับเสียงแตกจักน้อยพี่น้องไล่ไหมคู่อ่างหนา2 ขวบเสียงไงครับเหยียบมวนตัวนี้ขันกระมวนไปครับลักที่ 2ต่อครับผม